อันนี้อ่านเหมือนเทศเรื่องนี้ถ้าจะเทศเรื่องนี้นะที่พี่นกอ่านพี่นกอ่านเมื่อกี้ต้องตั้งหัวข้อนี้ครอบครัวตัวดีครอบครัวตัวดีตอนลูกชายผมอายุ3 ขวบผมถามมันลูกชายผมชื่อหวนผมถามมันหวนตัวร้ายกับตัวดีเอาตัวไหนไอ้หวนมันบอกเลย3 ขวบเอาตัวดีป้าถ้าเรียกลูกนี้ชอบไหมลูกไอ้ตัวร้ายไม่ชอบถ้าลูกไอ้ตัวดีชอบไม่ชอบแล้วคุณชอบตัวดีหรือตัวร้ายล่ะฮะตัวดีหรือตัวร้ายตัวดีนี่ครอบครัวตัวดีคุณพ่อคุณแม่พี่นกไหนๆก็พาแล้วต้องพูดนิดนึงครอบครัวตัวดีครอบครัวที่มีพ่อมีแม่มีอะไรลูกชาย2 คนลูกโตกับลูกเล็กนี่ตัวดีนะตัวดีตัวแรกคุณรู้ไหมคือใครไอ้ตัวนี้ลูกโตนี่ไอ้ตัวดีเนี่ยขายสิทธิบุตรปีมินสิ่งที่พระเจ้าให้มันผมเทศนาฟื้นฟูนะครอบครัวตัวดีผมบอกเลยคริสเตียนหลายคนมินสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับคุณสิทธิที่พระเจ้าให้กับคุณมีโอกาสฟังวจนะของพระเจ้าคุณจะรู้ถูกอีกไม่เอาจริงเอาจังมินเขาจะมินไหมครับใครคุณเป็นใครอ่ะพระเจ้าเรียกคุณมาเฝ้าพระเจ้าคุณจะมาทำล้อเล่นคุณกำลังมินไอ้ตัวดีเนี่ยมินสิทธิบุตรปีและไม่เพียงแต่ทำไมมันมินสิทธิบุตรดีพระเจ้าให้มันทำไมอีกไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวดีมันทำไมไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวดีมันทำไมมันทำผิดเรื่องแค่มีเมียน้อยคุณเปิดดูนี่ปฐมกาลบทที่26ข้อที่34-35ดูดิปฐมกาลบทที่26ข้อ34-35นอกจากมันหมิ่นพระเจ้าหมิ่นสิทธิบุตรดีพระเจ้าให้แล้วข้อบทที่26ข้อ34-35ผมอ่านให้คุณฟังปฐมกาลบทที่26ข้อ34-35ว่าไงเมื่อเอซาวอายุเท่าไหร่ครับ40 ปีท่านรับยูดิธบุตรหญิงของเบเกอรีคนที่ไทยและบาเลมัสบุตรหญิงของเอโรนคนที่ไทยมันเป็นอะไรครับภรรยามันมีเมียกี่คน2 คนตัวนี้แล้วคุณดูข้อ35หญิงเหล่านั้นทำให้ใครครับชีวิตอิสาก็ได้ราคาอะไรครับข่มขืนข่มพูดตามผมลูกมีเมียน้อยพ่อแม่ข่มขืนจริงไม่จริงไม่จริงพูดตามผมครับคริสเตียนมีเมียน้อยพระบิดาข่มขืนอันนี้หลักการเดียวกันเข้าใจหรือเปล่าครับหลักการเดียวกันเลยไอ้ตัวดีตัวแรกตัวดีที่2ใครเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวดีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ทำไมครับตัวพ่อเนี่ยลำเอียงตัวพ่อนี่รักใครมากกว่ารักใครครับเอซาวเนี่ยใช่ไหมถึงเอซาวจะทำให้แกข่มขืนแต่เอซาวเนี่ยเข้มแข็งแกอยากให้เอซาวเป็นหัวหน้าแล้วหัวหน้าเผ่าแกต่อแม่เอซาวไอ้ตัวนี้ขอโทษนะครับพ่อคนนี้ไม่ใช่มีแต่ตัวดีนะโง่ด้วยทำไมถึงโง่รู้ไหมครับเพราะไม่เรียนเมื่อคืนถ้ามันมาเรียนกับผมมันฉลาดเลยนะโง่เลยคุณเห็นไหมครับตอนที่อิสอัคกับยาโคบต้มเนื้อไปให้เห็นไหมยาโคบต้มเนื้อไปให้แกเอามือรูปอะไรครับรูปแขนรูปคอขนก็ขนของใครเอซาวแต่เสียงเป็นของใครยาโคบแกก็เลยถามนะลูกเจ้าคือยาโคบเจ้าคือเอซาวใช่ไหมแกถามนี้ใช่ไหมเจ้าคือเอซาวใช่ไหมยาโคบตอบว่าไงใช่โอเคกินแล้วอวยพรเลยงงไหมพ่อโง่พ่อตัวดีพ่อโง่ถ้าอิสอัคฉลาดต้องทำยังไงถ้าเป็นพ่อฉลาดทำยังไงถ้าลูกเป็นเอซาวจริงไปเรียกยาโคบมาเข้าใจหรือเปล่าครับถ้าลูกเป็นเอซาวจริงไปเรียกน้องชายมาสิเรียกยาโคบมาทำอย่างนี้เสร็จไหมเสร็จไม่เสร็จโกหกที่ตัวไม่ได้เลยโง่พ่อก็ตัวดีใครยิ่งตัวดีล่ะสอนลูกโกหกลำเอียงด้วยไม่เพียงแต่ลำเอียงสอนลูกเลยด้วยโกหกด้วย
อยู่บ้านเดี๋ยวแขกมาถึงแล้วบ้านเข้าประตูแม่อยู่บ้านไม่รู้อีนี้แม่อยู่บ้านไปไหนแม่บอกว่าแม่ไม่อยู่บ้านพอดีสอนลูกเลยโกหกแล้วผลเป็นยังไงครับที่สอนลูกโกหกเป็นยังไงครับคุณฟังอะไรนะครับตั้งแต่นั้นมาเลเบคาไม่ได้เห็นหน้ายาโคบอีกเลยได้เห็นหน้ายาโคบเลยพอยาโคบออกจากบ้านจนเลเบคาตายก็ไม่ได้เห็นใครเลยหน้าลูกเลยไอ้ตัวดีแม่ตัวดีสุดท้ายตัวดีสุดท้ายใครจอมโปรเจกต์วางแผนโคตรวางแผนเลยวางแผนเลยสงสัยติดมากับแม่ตัวดีนั่นแหละชอบวางแผนในการซื้อสิทธิบุตรทุกปีเห็นไหมแล้วคุณดูมันโกหกใครฮะอยากโกหกใครครับโกหกพ่อลูกๆทั้งหลายพูดตามผมลูกๆพูดตามผมตามเป็นลูกอย่าโกหกพ่อแม่ระวังดีๆพูดดีครับโกหกพ่อแม่โดน10 เท่าเมื่อคุณโกหกพ่อแม่คุณโดน10 เท่าคุณอย่าคิดว่าเวรกรรมไม่มีจริงยิ่งกว่าตัดจะติดจรวดอีกพระเจ้าเจ้ากรรมในเวรคุณโกหกพ่อแม่เดี๋ยวคุณโดนกี่เท่า10 เท่าก็ดูอิสอัคยาโคบโกหกพ่อเขาคืออิสอัคเขากี่คนโกหกพ่อเขากี่คนโกหกพ่อครับเขาคนเดียวโกหกพ่อสุดท้ายผลเป็นยังไงเขาโดนลูก10 คนร่วมกันโกหกเขาเรื่องโยเซฟนี่กี่เท่าอย่ารอเล่นนะครับทำอะไรกับพ่อแม่เราดีๆเดี๋ยวคุณจะเห็นไม่ต้องชาติหน้าครับโลกนี้นะครับยิ่งกว่าเป็นจรวดอีกคริสเตียนเราไม่เชื่อโลกชาติหน้าอยู่แล้วชีวิตนี้โอเคเทเรียบร้อยแล้วนะพี่นกนะอย่าว่ากันเลิกครอบครัวตัวดีน่าจะเทศเรื่องนี้เลยนะเส้นเรื่องนะผมมีเวลาถึงกี่โมงครับเนี่ยทุกทีเลิกกี่โมงเลิกเที่ยง8 โมงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งนี้ลงถวายใช่ไหมมันจะจบพวกโอเคไม่เป็นไรครับนะครับขอพี่น้องช่วยอ่านครับ1 2 3พี่น้องทั้งหลายอิสระมีสำเร็จมีการทางศาสนามาด้วยใจดีนะคนที่เข้ามาในคริสตจักรเนี่ยทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีคนอยู่2 ประเภทนะผมอยากสอนปรัชญาดีผมบอกแล้วเมื่อคืนผมบอกแล้วว่าถ้าพักดีคุยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอย่าถือสาผมตอนนี้เริ่มธาตุไฟแตกครั้งที่2ผมมีครั้งแรกและนี่ครั้งที่2แล้วก็เพราะว่าสนใจเรื่องปรัชญายูปรัชญากรีกแล้วปรัชญาจีนศึกษาแล้วก็เริ่มสับสนแล้วความคิดเริ่มสับสนอาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคนยูพูดประโยคปรัชญายูเวลาคนเข้ามานมัสการพระเจ้ามีอยู่2 ประเภทคือ1คนที่เข้ามาทำตามอะไรครับพิธีกรรมทางศาสนา2คนที่เข้ามาด้วยใจอะไรครับใจจริงคริสตจักรสังฆเลิกก็มีคน2 ประเภทนี้ฟันธงเป๊ะมีบางพวกเข้ามาในที่ประชุมนี้เข้ามาทำตามพิธีกรรมทางศาสนาคุณรู้ไหมคนยิวในอาโมสพูดว่าพวกนี้นะประชุมนมัสการอาทิตย์ร้องเพลงจนพระเจ้าพูดกับว่าไงเอาบทเพลงไปไกลเราไม่ฟังพระเจ้าท่าทีของคนที่เข้าผิดอีกอย่างหนึ่งอาโมสบทที่8 ข้อ 5ว่าอย่างไรครับพอเข้ามาพูดอย่างนี้วันอาทิตย์ทำไมไม่หยุดวะจะไปเที่ยวสยามพารากอนถ้าเป็นที่วันทำโน่ก็ไม่ได้เมื่อไหร่วันอาทิตย์มันจะหมดวะนี่กูไปเปิดดูเลยมันพูดอะมันบอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยวันนมัสการพระเจ้าสวาโตนี่ทำไมครับจะหายสาบสูญจากโลกมันจะได้เอาเวลาไปทำไมไปทำอย่างอื่นไม่มาก็ไม่ได้มุกซื้อจังจ้องอยู่เห็นไม่มาเขาจะถามว่าเราไม่เอาจริงจากพระเจ้าจะรู้สึกผิดเขาจะความหมายไหมครับเมื่อไหร่จะจบไปวะเนี่ยพี่น้องพูดตามผมคนที่นมัสการพระเจ้าด้วยใจจริงกับไม่ใจจริงเห็นไม่ยากดูเห็นผลดูไม่ยากพูดถึงดูไม่ยากดูจากอะไรรู้ไหมครับคนยิวบอกเลยคนที่นมัสการพระเจ้าด้วยใจจริงนะเมื่อเขานมัสการเสร็จออกไปชีวิตเปลี่ยนchange แต่คนที่เข้ามาแล้วไม่ได้ใจจริงเมื่อออกไปช
อเหมือนกันแต่ไม่เชฟชั่วดังนั้นนะพระคัมภีร์หนุนใจเลยครับจงนมัสการพระเจ้าด้วยอะไรจริงๆเปิดสดุดีบทที่2 ข้อ 12ครับ2 1 2จำง่ายสดุดีบทที่12บทที่2 ข้อ 12ครับสดุดีบทที่2 ข้อ 12 2 1 2 ไปท่องได้ ช่วยอ่านหน่อยครับ1 2 3จงนมัสการพระองค์ด้วยใจจริงเลือกว่าพระองค์เป็นทรงที่โลกและเจ้าต้องหน้าจากคำนั้น คุณเห็นไหมครับเมื่อคนหนึ่งเนี่ยนมัสการพระเจ้าบริจาคจริงเนี่ยออกไปจากสถานนมัสการเป็นไงครับที่น่าเลยนะครับมีผลเลยครับคนหนึ่งเรียนนมัสการพระเจ้าใจจริงไม่ใจจริงมีผลต่อชีวิตคุณทั้งชีวิตเลยครับโอเคหัวข้อที่ผมจะเทศนาในเช้าวันนี้นะครับคิดว่าผมไม่เทศยาวอ่ะให้หลักพี่น้องและพี่น้องมีโอกาสให้คนมากขึ้นนะครับก่อนที่ผมจะเทศนาเนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้ผมก็เริ่มเขียนหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขียนผมไม่ได้ลอกเขานะครับเขียนเองก็คือหลังจากเชื่อพระสิทธิ์30 ปีก็เริ่มจะเขียนแล้วเริ่มจะเขียนสิ่งที่ลึกซึ้งเป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังแล้วเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะทำไมเดสมอลเล่ไม่รู้แล้วต้องรีบทำแล้วหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมจะเขียนก็คือหนังสือนี้ครับกุญแจสู่ความเข้าใจพระคัมภีร์กุญแจสู่ความเข้าใจพระคัมภีร์ผมใช้คำกุญแจเนี่ยประมาณ20 คำที่พระคัมภีร์เขียนถ้า20 คำนี้พี่น้องอ่านเสร็จพี่น้องศึกษาเสร็จผมมั่นใจว่าพี่น้องจะเข้าใจเนื้อหาพระคัมภีร์ทั้งเล่มเพราะนี่คือคีย์ในการทำไมครับเข้าใจสู่ความเข้าใจนะครับพี่น้องดูทันก็ทันไม่ทันเรื่องพี่น้องแล้วอันนี้คือ20 คำกุญแจที่ผมจะเขียนเป็นหนังสือเมื่อเช้าผมพูดเรื่องความยำเกรงพระเจ้าเห็นใช่ไหมครับพี่น้องเมื่อกี้ฟังเรื่องความยำเกรงพระเจ้านะเป็นหนึ่งในกุญแจนั้นแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะถ้าความยำเกรงพระเจ้าเท่ากับฝ่ามือนะเท่ากับมือหนึ่งเมื่อสักครู่พี่น้องเรียนเท่ากับนิ้วก้อยยังเหลืออีกเยอะเข้าใจความหมายไหมครับยังมีข้อเยอะที่จะศึกษาเรื่องยำเกรงพระเจ้าแล้วคีย์พวกนี้สำคัญมากดังนั้นถ้าพี่น้องระลึกถึงผมเมื่อไหร่นะครับระลึกถึงผมเมื่อไหร่ช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยขอพระเจ้าประทานสัญญาให้ต้องการสติปัญญาจริงๆในการเขียนแล้วเราต้องการคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยเราไม่ใช่เก่งเราต้องขอพระเจ้าประทานสัญญาให้เราถ้านึกถึงผมประทานสัญญาด้วยขอพระเจ้าอธิษฐานเผื่อผมที่จะมีสัญญาในการเขียนพวกนี้เป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะตายจริงๆนะครับนี่คือคำกุญแจแต่ท่านทราบไหมถ้าการคำกุญแจทั้งหมด20 คำเนี่ยคำที่สำคัญที่สุดคือคำนี้ครับอะไรครับสว่างฮะสว่างคำว่าสว่างถ้าการคำกุญแจเนี่ยก็คือคำว่าอะไรครับสว่างวันนี้ท่านโอกาสดีนะได้ฟังก่อนกรุงเทพก่อนเขียนเลยคำกุญแจเกี่ยวกับความมืดมันมีคำสว่างอะไรครับมืดไอ้มืดที่สุดท้ายนะแต่วันนี้ผมไม่พูดเรื่องสว่างผมพูดเรื่องอะไรครับมืดคำกุญแจคุณเจ๋งพระคัมภีร์เลยครับตั้งแต่ปฐมกาลยันวิวรณ์มันจะมีคำ2 คำอย่างคู่กันตลอดคือความสว่างกับความอะไรมืดสว่างกับมืดสว่างกับมืดมาด้วยกันเลยพี่น้องครับช่วยเปิดพระคัมภีร์นิดนึงขอกรุณาอ่านแค่ตรงนี้พอที่อื่นไม่ต้องอ่านนะที่อื่นจดก็พอเปิดยอห์นบทที่1 ข้อ 1 ถึง 10ครับยอห์นบทที่1 ข้อ 1 ถึง 10คุณจะเห็นคำแจเกี่ยวกับความสว่างความมืดเปิดยอห์นบทที่1ครับข้อ 1 ถึงข้อที่ 10เจอไหมครับถ้าเจอแล้วขอพี่น้องอ่านเสริมกับผมนะครับยอห์นบทที่1ข้อ 1 ถึงข้อที่ 10นะครับในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะพระองค์ทรงเป็นแห่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่มีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มาชื่อยอห์นท่านมาเป็นเพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นเพื่อคนทั้งปวงจะได้มีความเชื่อเพราะท่านไม่ใช่ความสว่างนั้นแต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นความสว่างแท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงนั้นได้แม้ขณะที่เราเข้าในโลกพระองค์ทรงอยู่ในโลกซึ่งพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางโลกแต่โลกอาจรู้จักคงไม่ก็11ครับพระองค์ได้เสด็จแล้วยังเมืองของพระองค์และชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ได้รับพระโอษฐ์
16 ถึง 21โยนบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 21แหมข้อ 16 นี้ไม่ต้องเปิดนะที่จริงน่าจะท่องได้นะขอผมอ่านแล้วกันนะครับข้อ 16 ผมจะอ่านให้ฟังนะครับท่องให้ฟังเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกยังได้ทรงประทานพระองค์เดียวพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์17 ครับเพราะว่าพระเจ้าทรงให้มนุษย์เข้ามาในโลกไม่ใช่ด้วยพระสารลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยผู้โลกให้รอดเกิดผู้นั้นผู้ที่วางใจในพระบุตรนั้นก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าดังนั้นพระสารมีอย่างนี้คือความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์ได้รับความมืดมากกว่าความสว่างเพราะกิจการของเขาเลวทรามเพราะทุกคนที่มาพึ่งชั่วก็เกลียดความสว่างฟังอีกครั้งนะครับเพราะทุกคนที่มาพึ่งชั่วก็เกลียดความสว่างและไม่มาถึงความสว่างด้วยเพราะการกลัวการทำของมันทำไมครับจะปรากฏ21 ครับแต่ผู้ที่ไม่ชอบก็มาสู่ความสว่างเพื่อให้เห็นว่าการกระทำของเขานั้นได้กระทำโดยพึ่งพระเจ้าตอนนี้ดูนะครับปรัชญากรีกบอกคุณแล้วนักปรัชญากรีกเนี่ยถึงแม้จะสุดยอดของนักคิดแต่ก็ผิดพลาดตรงนี้ผิดพลาดตรงไหนรู้ไหมครับนักปรัชญากรีกบอกว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่2 องค์คือเทพเจ้าแห่งความสว่างและเทพเจ้าแห่งความมืดเขาบอกว่าดีและชั่วมันมาคู่กันแต่ในการดอนกันแล้วคุณเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคุณผิดแล้วครับความชั่วไม่ได้ดำรงนิรันดร์เหมือนพระเจ้าแต่เดิมแรกต้นมีแค่ใครเท่านั้นพระเจ้าและพระเจ้าทรงเป็นความสว่างพระเจ้าทรงเป็นความสว่างแล้วความมืดมาจากไหนความชั่วมาจากไหนแม่น่าจะเปิด YouTube ดูนะจดอันนี้ไว้แล้วเปิด YouTube ดูเลยครับกลับบ้านดีดีเทียน Back to School ไปอ่านดูเลยครับเป็นหน่วยงานของคริสเตียนที่ทำเผยแพร่ในสหรัฐอเมริกาพูดถึงว่าอะไรถ้าคุณไม่นำศาสนาเข้าโรงเรียนอเมริกาชิบหายแน่ๆเข้าใจความหมายไหมครับตอนนี้อเมริกาเนี่ยสารภาพมันทำไมครับมันรุ่นวายมันฆ่าคนอ่ะเป็นว่าเล่นเลยยิงกาดยิงอ่ะในคลิปวิดีโอนี้พูดถึงอะไรพูดถึงไอน์สไตน์โอ้โหสุดยอดเขาเอาคำพยานของไอน์สไตน์ไม่ใช่ไอน์สไตน์ไหมครับผมเห็นพวกท่านว่าผมพูดไอน์สไตน์ท่านไม่ค่อยรู้เรื่องถ้าพูดกันนังสไตล์ท่านไอน์สไตน์ไม่ค่อยรู้เรื่องกันนังสไตล์จะรู้เรื่องไปเทศที่เชียงรายจากมันบังคับให้อาจารย์เต้นกันนังสไตล์ผมก็บ้าจี้เต้นอยู่2 วินาทีคลิปวิดีโอนี้พูดถึงไอน์สไตน์เถียงกับอะไรครับครูเขาไอน์สไตน์ถามครูเขาพูดว่าไงในโลกนี้นะถ้ามีพระเจ้าจริงพระเจ้าชั่วเขาพูดอย่างเงี้ยครูพูดอย่างเงี้ยไอน์สไตน์ว่าไงคุณครูครับคุณครูผิดแล้วผิดยังไงไอน์สไตน์ถามครูขอถามหน่อยโลกนี้มีความมืดไหมโลกนี้มีความมืดไหมคุณรู้ไหมครูตอบว่าไงทำไมไม่มีโลกนี้มีความมืดมีความมืดไม่มีคุณไม่เห็นความมืดเหรอไอน์สไตน์ตอบว่าไงครูผิดแล้วตามกฎฟิสิกส์โลกนี้ไม่มีความมืดความมืดเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นสภาวะที่ปราศจากความสว่างสิ้นเชิงความมืดไม่มีอยู่ความสว่างมีอยู่แล้วเข้าใจความหมายไหมแล้วไอน์สไตน์ก็ถามเลยความหนาวมีไหมครูเขาไม่เคยหนาวนี่ครูก็ยิ่งผิดแล้วฟิสิกส์บอกว่าความหนาวไม่มีอยู่แต่เดี๋ยวนี้เรามีแต่ความร้อนแต่ความหนาวเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ในสภาวะที่ปราศจากความร้อนจากสิ้นเชิงแล้วไอน์สไตน์ก็ถามคุยความรักมีไหมความบริสุทธิ์มีไหมความสกปรกมีไหมความบาปมีไหมครูบอกไม่มีอะไรความเป็นคนบาปไอ้สายตอบว่าไงไม่มีคุณผิดแล้วตามกฎฟิสิกส์พระเจ้าเป็นความสว่างพระเจ้าเป็นความรักความบริสุทธิ์แต่สกปรกบาปเกิดขึ้นเพราะว่าจิตใจมนุษย์ปราศจากพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงโอ้โหสุดยอดไม่เปิดดูคลิปนี้นะครับแบ็คเทปลิเกนแบ็คทูสคูลไปเปิดดูเลยครับสุดยอดถ้าขี้เกียจเปิดก็คลิปนี้ก็เอาแล้วได้เซฟผมได้ผมมีท่านเจ๋วเลยซับภาษาอังกฤษซับภาษาจีนแต่ซับภาษาไทยยังไม่ทำนะครับขอมาดูได้พี่น้องพระคัมภีร์พูดชัดว่าทำไมครับพระเจ้าทรงเป็นความสว่างแต่ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยมนุษย์พอไม่เชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์ก็ตกอยู่ในความอะไรครับความมืดพี่น้องครับและพระคัมภีร์พูดชัดปัจจุบันนี้มนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่างและขอโทษนะครับดูยอห์นบทที่3ครับดูยอห์นบทที่3ครับข้อที่18ครับเมื่อกี้ผมอ่านซ้ำพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมอ่านซ้ำให้ฟัง
ผู้ที่วางใจทั้งนั้นก็ไม่ต้องถูกเลยครับพิพากษาลงโทษส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจก็ต้องถูกเลยครับพิพากษาลงโทษดูอะไรดูแล้วหมายถึงอะไรพระเยซูไม่มาคุณก็พินาศอยู่แล้วเข้าใจความหมายไหมครับอันนี้ปรัชญาของพระคัมภีร์เลยเพื่อจะต่อต้านปรัชญาของกรีกปรัชญาของศาสนาเขาบอกว่าไงรู้ไหมศาสนาที่นี่ห่วยมากอะไรวะไม่เชื่อพระเยซูลงนรกเขาบอกพูดอย่างนี้ไม่เชื่อพระเยซูทำไมครับลงนรกใครบอกคุณอย่าไปบ้าจี้ตามเขานะครับพูดตามผมมนุษย์ลงนรกไม่ใช่เพราะไม่เชื่อพระเยซูมนุษย์ลงนรกเพราะมนุษย์ทำบาปเข้าใจความหมายแล้วพระเยซูไม่มาก็ลงนรกอยู่แล้วฮะตอนนี้คุณไม่รอดจากนรกเพราะทำไมคุณไม่ยอมรับขยะขนาดเดียวที่พระเจ้าหยิบยื่นให้ไงคุณทิ้งคุณปัดอะไรเข้าใจความหมายไหมครับพี่น้องชัดเจนครับพี่พูดชัดเลยเวลานี้มนุษย์ตกอยู่ในความมืดแท้จริงนะถ้าผมเป็นพระผู้สร้างนะมนุษย์ทำบาปนะชั่วนะผมไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้ปล่อยมันตายเลยก็ได้จริงไหมครับแต่พระพีพูดตอนในสามประโยคพูดว่าไงพระเจ้าทำไมครับสูงครับประทานพระเยซูมาเป็นความสว่างตอนนี้เนี่ยพระคัมภีร์พูดชัดถ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูมาเป็นความสว่างแสดงว่าโลกนี้อยู่ในความโลกนี้อยู่ในความอะไรครับมึนตอนนี้ดูนะครับเนี่ยพักนี้เริ่มศึกษาปรัชญาเนี่ยสมองเริ่มเบลอผมอ่านหนังสือปรัชญาอยู่เรื่องนึงเขาพูดถึงลักษณะของคนที่อยู่ในความมืดหนังสือเล่มนี้พูดนะครับหัวข้อนี้พระเจ้าทรงเป็นความสว่างเมื่อมนุษย์ไปเชื่อของพระเจ้าเขาถูกตัดขาดจากความสว่างเมื่อชีวิตถูกตัดความสว่างอะไรเข้ามาแทนที่ห้องนี้สว่างไหมถ้าความสว่างห้องนี้หมดไปอะไรเข้ามาแทนที่ก็จะความหมายไหมครับหนังสือแชร์มีพูดชัดเข้าพระพีมาพูดเลยเวลานี้โลกทั้งโลกมนุษย์ทุกคนตกอยู่ในความมืดและนี่คือปรากฏการณ์4อย่างของคนที่ตกในความมืดมนุษย์คนใดก็แล้วแต่ถ้ามีปรากฏการณ์4อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตเขาแสดงว่าเขากำลังอยู่ในความมืดนี่คือการกระทำที่กำลังนำไปสู่การพิพากษานี่คือ4อย่างของมนุษย์ที่ตกอยู่ในความมืดประการที่1ครับช่วยอ่านครับอะไรครับชิงชาและสนุกอยู่ในความบาปชิงชาและสนุกอยู่ในความบาปหนังสือปรัชญาของยิวเล่มนี้พูดอย่างนึงบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เนี่ยมนุษย์บริสุทธิ์มนุษย์ไม่ใช่ถูกสร้างให้เป็นคนบาปแต่กำเนิดมนุษย์เป็นคนที่อะไรครับบริสุทธิ์ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขายกว่ามี2 ตอนผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยว่าเขายกถูกแล้วเขายกข้อนี้ครับขอพี่น้องช่วยอ่านนะครับสุภาษิตบทที่20 ข้อ 11ครับเขายกข้อนี้ครับช่วยอ่านนะครับสุภาษิตบทที่20 ข้อ 11ครับเช็คนะครับว่ามนุษย์ตกอยู่ในความมืดจริงหรือเปล่าผมให้เช็คเนี่ยไม่ได้เช็คคนอื่นนะครับเช็คตัวท่านเองด้วยว่าท่านอยู่ในความมืดหรือเปล่าอ่านสุภาษิตบทที่20 ข้อ 11ครับเห็นไหมครับช่วยอ่านหน่อยครับ1 2 3แม้เด็กก็แสดงตัวโดยการประพฤติของเขาว่าสิ่งที่เขากระทำจะบริสุทธิ์และถูกต้องเห็นไหมครับปรัชญายิวบอกท่านสุภาษิตบอกท่านยกข้อนี้เลยยกว่ามนุษย์ตกในความมืดจริงหรือเปล่าปรากฏการณ์ของมนุษย์ที่ตกในความมืดก็คือชิงชาและเริ่มสนุกอยู่ในความเลยครับชิงชาเริ่มสนุกในความบาปโดยเขาที่ภาพ2 ภาพแรกใช้ภาพของอะไรเด็กภาพของเด็กไปไหนแล้วลูกเด็กไปไหนเด็กออกนอกโอ้โหน่าจะมาโดนคุณไม่เชื่อถามเด็กสิครับเด็กที่มาโบสถ์พี่น้องที่นี่หลายท่านเป็นเยาวชนคุณเคยมาโบสถ์ตั้งแต่เด็กใช่ไหมคุณต้องถามเด็กที่มาโบสถ์สิครับลูกพอโตขึ้นเวลาการเทศนาจะเล่นเกมไหมลูกไม่ครับจะดูอินเทอร์เน็ตไหมลูกไม่ครับเวลาอาจารย์เทศนาจะคุยไหมลูกไม่ครับโตขึ้นสูบบุหรี่ไหมลูกไม่ครับโตขึ้นกินเหล้าไหมลูกไม่ครับโตขึ้นจะเล่นหวยไหมไม่ครับถามอะไรก็ทำไมไม่บริสุทธิ์ไหมโอ้ดีแต่พอโตขึ้นเป็นยังไงไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกผิดเรื่องชินด้วยไม่รู้หนาวรู้ร้อนมีอะไรไหมจะทำที่มีอะไรไหมพอใจมีอะไรบ้างเข้าใจป่ะครับชินซะแล้วปรากฏการณ์ความมืดเข้าสิงเรียบร้อยถ้าพีพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงอย่างแรกคือเด็กเรื่องที่2ที่มันพีพูดคืออะไรขอพี่น้องอิสยาห์บทที่64 ข้อ 6 646ไม่ใช่747นะ747ต้องโบยิ่งแต่นี่64อิสยาห์บทที่64 ข้อ 6ช่วยอ่านครับ1 2 3เอาช่วยอ่านหน่อยครับ1 2 3
ก็ทำของชาติคนทั้งสิ้นเหมือนเสื้อผ้าที่ นี่ปัจจัยยิวก็บอกว่าการทำอาวุธที่ในความมืดเนี่ยในความบาปเนี่ยเหมือนเสื้อผ้าที่ทำไมสกปรกปัจจัยยิวบอกว่าเวลาพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยมนุษย์จะเป็นเหมือนเสื้ออะไรครับเสื้อที่ไหนครับเสื้อขาวบริสุทธิ์แต่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้นะผมบอกว่าใช้เสื้อขาวปัจจัยยิวไม่ได้ว่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย2,000 ปีที่แล้วเนี่ยเสื้อขาวหายากเสื้อมันหายากทาสเนี่ยไม่ค่อยใส่เสื้อถ้าจะให้คนสมัยนี้เข้าใจนะยกเรื่องเสื้อไม่ได้ต้องยกเรื่องของพี่จันอะไรครับรถป้ายแดงหลายท่านที่นี่เคยซื้อรถป้ายแดงผมเคยยกตัวอย่างให้ท่านฟังแล้วเวลาท่านไปถอยรถป้ายแดงจากศูนย์ความรู้สึกท่านเป็นยังไงเวลานั้นว้าวพอถอยมาจอดบ้านฝุ่นเกาะนิดหน่อยตรงกระจกทำไงครับกินขนมตกไปนิดนึงดูสะอาดจัดพอรถคันอะไรรถใหม่ป้ายแดงใช่ไหมครับขับไปเนี่ยคิดคนเกาะล้อดูเป็นยังไงตั้งสายมันสะอาดอยู่เสมอสักเดี๋ยวขับไป3 เดือนขับด้วยความระมัดระวัง3 เดือนต่อมาขับไปปุ๊บไปเฉียวกิ่งไม้เล็กอยู่กิ่งนิดเดียวลอยที่นี่นิดเดียวคือมองไม่เห็นอ่ะแต่เขาดันเห็นอ่ะพอเห็นรอยเขารู้สึกไงเขารู้สึกไงพี่จังเป็นอารมณ์นี้ไหมเดี๋ยวถ้าเคลมได้ยังรู้สึกดีหน่อยแต่ถ้าเคลมไม่ได้รู้สึกยังไงเจ็บไหมทำใจอยู่หลายวันในขีดนั่นน่ะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเริ่มดีขึ้นก็เริ่มขับต่อผ่านไปอีก4 เดือนตอนนี้เฉียวกิ่งไม้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขับไปปีอีก2 เดือนถอยรถไปชนประตูหน้าบ้านยุบปุ๊บ3 ปีต่อมา20 กว่าแผล3 ปีผ่านมาเจออีกแผลนึงเป็นยังไงจังมันตึ๊บใช่ไม่ใช่นี่คือความคิดของคนยิวครับไม่ไวเนี่ยคุณถูกสร้างมาบริสุทธิ์แต่เมื่อคุณทำบาปมากๆเป็นไงครับเริ่มชินชาพอชินชาคุณไม่เป็นในชินชาเดียวคุณเริ่มทำไมสนุกกับมันด้วยไม่เข้าใจเหรอวัยรุ่นน่าจะไอโฟนน่าชัดเจนมากซื้อมาใหม่เป็นไงถูแล้วถูอีกกูเป็นรอยตอนหลังเป็นรอยขีดนึงเป็นไงแต่ไอโฟนมันที่น้อยไงมันต้องลดมันจะรู้เรื่องมันจะความหมายไหมครับพี่น้องพูดตามผมปรากฏการณ์อย่างแรกพูดอีกครับที่เรื่องในความบาปที่เรื่องอยู่ในความมืดที่เรื่องอยู่ในความมืดจะมี3 อย่างเกิดขึ้นชีวิตเขาซ่อนชวนชื่นชมคุณฟังดีนะครับปรากฏการณ์ของผู้ตกในความมืดอย่างแรกคือซ่อนอย่างที่2ชวนอย่างที่3ชื่นชมในความบาปเนี่ยเริ่มสนุกในความบาปเมื่อเราทำบาปใหม่ๆเราทำไมครับซ่อนไม่มีใครทำบาปเราก็ภูมิใจเมื่อวานเป็นแบบโปแบบแม่กล้าพูดกับแม่คุณไหมแม่เมื่อคืนผมดูคลิปวิดีโอโปถึงตี 1เลยแม่สุดยอดเลยแม่กล้าพูดซ่อนคุณรู้สึกผิดทำไมซ่อนเพราะรู้สึกอะไรครับรู้สึกผิดนี่เป็นการกระทำที่คุณไม่สมควรทำมันต้องซ่อนตอนนี้พอซ่อนมากคุณรู้สึกอะไรครับไม่ไหวเว้ยมันรู้สึกอะไรครับผิดจะทำยังไงให้ความผิดมันหายไปชวนทำไงให้ความผิดมันหายไปชวนคนอื่นด้วยไงเปิดสุภาษิตบทที่4 ข้อ 16สุภาษิตบทที่4 ข้อ 16ว่าอย่างไรครับสุภาษิตบทที่4 ข้อ 16ครับเพราะถ้าคนชั่วร้ายได้ทำความผิดเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้กระทำไม่ได้เขาจะไม่ลงสุภาษิตบทที่4 ข้อ 16นี่หมายถึงอะไรถ้าคนชั่วร้ายเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดเขานอนอะไรหลับลงถ้าเขาไม่ชักชวนให้คนอื่นทำไมสะดุดเขาทำไมครับเขาก็หลับไม่ลงเหมือนกันถ้าคุณดูก็ทำ1 ยอห์นพูดอย่างนี้ความสว่างไม่มีการสะดุดสว่างไม่มีการสะดุดตรงข้ามกับนี้ก็คือความมืดมีการปรากฏการณ์คนที่ในความมืดไม่เพียงแต่ทำบาปแล้วซ่อนอย่างที่2ก็จะเริ่มทำไมครับชวนผมถามพี่น้องเลยให้พี่น้องเห็นภาพชัดเลยถ้าสักกะเลิกนะมีแค่คนเดียวกินเหล้าคุณว่าไอ้คนนี้อยู่ในสักกะเลิกจะเป็นยังไง
เป็นยังไงครับอยู่ไม่ได้เขาจะรู้สึกอายเข้าใจความหมายไหมครับถ้าคนในสังคมมีคนเดียวที่สูบบุหรี่ไอ้คนนี้เป็นไงไม่ได้อยู่ไม่ได้อายเขาจะรู้สึกผิดรุนแรงเพราะมีเขาคนเดียวที่ทำอย่างนี้เข้าใจความหมายไหมครับทำไมถึงความรู้สึกนี้มันหายชวนถ้าชวนปุ๊บมันจะนอนหลับไงสบายใจเพราะทุกคนทำไมทำเหมือนกันหมดหมู่บ้านคุณเล่นหวยคนเดียวคุณอยู่ไม่ได้ถ้าทั้งหมู่บ้านเล่นล่ะสบายใจหลับสบายเพราะทุกคนทำไมเรียบร้อยมืดเหมือนกันหมดคุณเข้าใจความหมายไหมตอนนี้ไม่เพียงแต่ชวนพระคัมภีร์พูดชัดเนี่ยคนนี้ในความมืดไม่เพียงแต่ซ่อนชวนเขาเริ่มทำไมครับชื่นชมในความบาปพี่น้องครับคุณดูพวกนี้ครับสิ่งนี้คือบาปแต่เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นเรื่องอะไรครับน่าชื่นชมคุณดูอันนี้อะไรการพนันเปิดบ่อนการเรื่องน่าชื่นชมคนเปิดบ่อนได้รับการกำลังผมไปที่มาเก๊าคนสักซื่อคนรับใช้พระเจ้าคนเป็นผู้รับใช้พระเจ้านั่งเรือเล่นบ่อนเฮลิคอปเตอร์ส่งฟรีเลยไปกลับเห็นไหมนะคนละอย่างเลยชื่นชมด้วยเรื่องอะไรน้ำตาลแดงอุตส่าห์ไม่ยังไม่ดูนะครับยังไม่ดูไม่ต้องมาดูเลยนะครับแต่รู้ว่านี่น้ำตาลแดงเวลาฉายปั๊บโรงหนังคุณเล่นทับเลยเป็นยังไงครับนี่ความบาปนะครับหนังเด็กเนี่ยแต่คนทำไมครับแห่ไปดูหรือว่าพวกคุณไม่ดูจันดาราข้าวใหม่ดีแล้วอย่าดูนะครับนี่สูบบุหรี่กับกินอะไรครับกลายเป็นเรื่องสัมปทานสังคมคนยูต้มกุยตี้พี่น้องครับช่วยเปิดลงวันที่1 ข้อ 26 ถึง 32เลยครับและคุณจะเห็นว่าชัดเจนยิ่งขึ้นมนุษย์ตกในบาปจริงไหมลงวันที่ 1 ข้อ 26 ถึง 32ขอพี่น้องอ่านสลับผมนะครับแล้วผมจะเห็นภาพชัดเลยว่ามนุษย์ตกในบาปจริงไหมในมือจริงไหมอันนี้ยิ่งชัดเลยครับข้อ 26 ถึง 32ครับผมอ่านก่อนนะครับเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาหน้าบุญยศพวกหญิงของเขาเปลี่ยนจากสมรรถธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป27ครับผู้ชายก็เลิกการสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ร่วมตามธรรมชาติเช่นกันและเราหลอมด้วยไฟแห่งราคะตัณหาที่มีต่อกันผู้ชายกับผู้ชายเลิกกันกับกิจที่ด้วยสายเราจึงได้รับผลงานอันสมควรแก่ความผิดของเขาและเพราะเขาไม่เห็นสมควรที่รู้จักพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาวิจัยชั่วและประพฤติสิ่งที่เหมาะสมพวกเราเป็นเลยยกจากความชั่วร้ายความโลภความมุ่งร้ายความอิจฉาริษยาการฆ่าฟันการวิวาทการล่อลวงการยิงร้ายผู้นินทาส่อเสียดเกียรติชักพระเจ้าเย่อหยิ่งจงหองปวดตัวที่ทำชั่วแปลกไม่เชื่อฟังบิดามารดาโง่เขลากับสัตว์ไม่มีความรักกันไร้ความปราณีสังเกตข้อ 32ครับแม้เขาจะรู้พระวจนะของพระเจ้าที่ว่าคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้นสมควรจะตายเขาก็ไม่เพียงประพฤติเท่านั้นแต่ยังไงครับเห็นดีกับคนที่ประพฤติเช่นนั้นด้วยอะไรครับสนุกในความบาปอะปรากฏการณ์นี้ไม่เคยห่างหายจากประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยสมัยอิสราเอลมีขอพี่น้องเปิดอิสยาห์บทที่5ครับเปิดพระคัมภีร์หน่อยครับวันนี้อิสยาห์บทที่5ครับช่วยเปิดอิสยาห์บทที่5ครับอิสยาห์บทที่5ขอพี่น้องดูข้อที่20กับข้อที่20กับข้อ22ผมอ่านสลับผมนะครับผมอ่านก่อนนะครับข้อ20ครับอิสยาห์บทที่5ข้อ20วิบัติแก่คนเหล่านั้นที่เรียกความชั่วร้ายว่าความอะไรครับดีและความดีว่าความชั่วร้ายผู้ถือว่าเอาความมืดเป็นความสว่างและความสว่างเป็นความมืดผู้ถือเอาว่าความขมเป็นความหวานและแต่ความหวานเป็นความขมใครเป็นครับวิบัติแก่คนเหล่านั้นที่ฉลาดในสายตาของตัวและเฉียบแหลมในสายตาวิบัติแก่คนเหล่านั้นที่เป็นวีรชนในการดื่มเหล้าและเป็นคนแก้วกล้าในการผสมเมรัยเป็นใช่ไหมไม่พอแล้วครับเป็นใช่ไหมครับจากความมืดเป็นความสว่างจากความสว่างเป็นความอะไรครับความหมายก็คือนี่ไงปรากฏการณ์ที่เกิดเป็นความมืดทำผิดอะไรกลัวซ่อนเสร็จทำไมครับชวนให้เป็นเรื่องอะไรชินชาพอชินชาเสร็จก็นำไปสู่อะไรครับชื่นชมสนุกในความบาปภาษาอังกฤษเรียกว่าจุ้ยจงเจริญสนุกในความเลยครับความบาปมาถึงจุดหนึ่งทำบาปแล้วไม่รู้สึกผิดแล้วเริ่มรู้สึกอะไรครับสนุกตอนนี้ผมไม่เห็นภาพชัดว่าจริงไม่จริงดูครับอะไรครับ
อะไรรักลูกเพศขบวนการเกย์เดินพาเหรดคนแห่เป็นแสนไปดูสรุปคุณเห็นใช่ไหมครับพระคัมภีร์พูดว่าอะไรชัดไหมครับไม่พิมพ์แต่ไม่รู้ว่าผิดทำไมนะครับชื่นชมด้วยสาวไต้หวัน2 คนแต่งงานกันเป็นยังไงครับออกทีวีคนชื่นชมเลยหมดเข้า YouTube ดิครับมีคนเอาไว้อวยพรคำด่าน้อยคำอวยพรเยอะคุณเห็นใช่ไหมครับดูนี่ครับนี่อะไรครับ Yes or No ภาค 2ใช่แล้วก็รับเลยใช่ป่าวะใช่ป่ะไม่เคยดูเรื่องนี้ออกมานะผมเล่น Facebook ขอโทษนะผมเล่น Facebook ผมไม่ได้เล่นแบบบ้าๆบอนะใครชวนผมเล่นเกมใครบล็อกแน่ลบใครพูดเรื่องมากขอความยาวของเรื่องของบล็อกทิ้งหมดแล้วผมเกลียดเลยผมไม่ได้เกลียดคุณรักคุณอยู่แต่ผมไม่อยากเรื่องมากเรื่องผมเยอะอยู่แล้วผมโพสต์เรื่องนี้ลงไปไม่ได้โพสต์ผมไม่ได้โพสต์พอหนังเรื่องนี้เข้าปีที่แล้วจำได้ไหมไม่น่าเชื่อความมืดเนี่ยโลกมันรับความมืดจริงคิดจะจับของพระเจ้าคือคนไม่เชื่อพระเจ้าช่างหัวมันเถอะแต่คิดจับของพระเจ้าทำไมอนุชนผู้หญิงอะโพสต์อะพระเอกเรื่องนี้น่ารักจังพระเอกตรงไหนวะดูเองก็นางเอกทั้ง2 คนคิดถึงพี่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กอะผมเลยทำไมครับทำภาพมันขึ้นมาไม่ทราบคุณเป็นแฟนเฟซบุ๊กผมเนี่ยคุณเห็นผมตามภาพนี้ขึ้นเลยช่วงนี้มันมีหนังประเภทหญิงรักหญิงน้องๆที่เสียผู้หญิงหลายคนกำลังหลงกับรูปลักษณ์ค่านิยมตามกระแสโลกโดยลืมมาตรฐานที่ดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดให้เราเดินซึ่งเป็นทางที่บริสุทธิ์และประโยชน์ที่ดีสุดแก่เราอย่าลืมว่าในโลกนี้ชั่วคราวทุกอย่างในโลกถ้าเราไม่ระวังมันจะดึงออกจากห่างทางของพระเจ้าดังนั้นอย่าหลงนะลูกกลับมาพระเจ้ารักเธอให้ทางที่ดีกับเธอในการเดินอาจจะอยู่ที่เหมือนหมดจ้าผมเขียนลบไหมลบเขียนลบไหมลบบวกหรือลบหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทำไมครับกลับมาเขียนอย่างนี้ผมไม่น่าโดนด่าใช่ไหมครับใช่ไหมครับแต่คุณรู้ไหมครับมีอนุชนสาวๆหลายคนคริสเตียนด่าผมจนผมต้องบล็อกทิ้งคุณเห็นไหมครับเห็นความชั่วเป็นความดีเห็นความมืดกันเป็นความอะไรสว่างไม่เพียงแต่ทำไมต่อสู้นั้นยังเห็นดีกับเขาด้วยสำเร็จพระพีครับมนุษย์กำลังอยู่ในความอะไรความมืดพี่น้องต้องระวังครับชีวิตของคนที่ความมืดเริ่มจะซ่อนชวนและทำไมชักชวนให้คนอื่นชื่นชมในความบาปนั้นด้วยระวังดีเพื่อเริ่มชินชาเริ่มสึกในความบาปนั้นต้องระวังครับปรากฏการณ์ในความมืดที่คือปรากฏการณ์แรกปรากฏการณ์ที่2ครับช่วยอ่านหน่อยครับสัมพันธ์ที่สูญเสียไปพระคัมภีร์พูดชัดเอานะเอาสั้นๆแหมพี่จังที่หลังประชุมตั้ง9 โมงถึงเที่ยงเลยพี่น้องครับปรากฏการณ์ที่2ที่มันเกิดเป็นความมืดถ้าคุณดูนะหนังสือมันมีเล่มก็คือความสัมพันธ์ทำไมสูญเสียไปคุณดูนะพระเจ้าเนี่ยเป็นสันติสุขพระเจ้าเป็นความอะไรครับเป็นความอะไรครับเป็นความรักพระเจ้าเป็นสันติสุขพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นการคืนดีเหมือนจิตชูใจซึ่งกันเห็นไหมนี่คือความสว่างแต่พออยู่ในความมืดคือความอะไรครับความอะไรครับความทุกข์ความอะไรครับความเกลียดอะไรครับการเป็นอะไรกันครับศัตรูกันพี่น้องคนยิวพูดชัดเลยมนุษย์เวลานี้อยู่ในความมืดคุณเลยครับมนุษย์จะไม่ได้ความอะไรความทุกข์ความเกลียดและอะไรครับการศัตรูกันจริงไม่จริงไม่ต้องพูดมากเสื้อแดงเสื้อเหลืองชัดเจนอยู่แล้วจะต้องคุยกันมากดีไม่น่าตีกันแต่ก็ตีเห็นไหมหนุมานรบกับอะไรทศกัณฐ์ใจแอนต้องมาสร้างให้หนุมานกับทศกัณฐ์คืนดีกันมันจะคืนดีกันแน่คนละเรื่องเลยนี่เรื่องรู้ตกในความอะไรก็ความบาปตอนนี้ดูนะครับผมเรียนปรัชญาอยู่กับจีนเนี่ยผมก็คล้ายกันนะต่อไปนี้อาม่าเริ่มทำงานอาม่าครับอาม่าทำงานนะอันนี้อ่านว่าอะไรครับอาม่าอ่านแต่ผมก็จุ้ยภาษาจีนแปลว่าบาปแปลว่าคำบาปคำว่าบาปภาษาจีนเนี่ยอ่านว่าจุ้ยคำว่าจุ้ยมี2 คำผสมกันคือตัวนี้ครับอาม่าครับตัวนี้อ่านว่าอะไรครับซื่อตัวนี้แหละครับอาม่าเฟยก็คือซื่อก็คือเลข4เฟยก็คืออะไรครับไม่ถูกต้องแล้วเมื่อศึกษาปรัชญาจีนลึกซึ้งเข้าไปชัดเจนเลยครับคนจีนบอกเลยทุยเกิดขึ้น4 อย่างไม่ถูกต้องเพราะมนุษย์ไม่เชื่อฟังอะไร
คนจีนไม่เรียกพระเจ้าเรียกเทียนเพราะว่ามนุษย์ไม่เชื่อฟังเลยครับฟ้าแล้วคนจีนก็มีบาป4 อย่างตอนนี้พูดตามครับ4 อย่างนั้นคืออะไรพูดตามครับตาปากมือใจพระเจ้าจีนบอกเลย4 บาปนี้ครับผิดทางตาผิดทางปากผิดทางมือผิดทางอะไรครับใจพูดตามผมครับมนุษย์สามารถฆ่าคนด้วยตามนุษย์สามารถฆ่าคนด้วยปากมนุษย์สามารถฆ่าคนด้วยมือมนุษย์สามารถฆ่าคนด้วยใจจริงหรือเปล่าครับจริงไม่จริงถ้าผมมองท่านนะด้วยสายตาแบบเยียดนะผมอาจจะฆ่าท่านทั้งชีวิตเลยก็ได้จริงไม่จริงถ้าผมมองพี่จักรเนี่ยพี่จักรไม่รู้เป็นคนเลยเจอแล้วปากล่ะทำลายคนมากี่คนแล้วจริงไหมสูญเสียก็สำคัญเลยพระเจ้าสร้างทุกอย่างดีหมดบริสุทธิ์หมดแต่มนุษย์ตกในความมืดความสัมพันธ์อะไรครับสูญเสียไปมนุษย์เป็นศัตรูมนุษย์ทำไมกันครับฆ่ากันปรัชญาจีนพูดอย่างนี้พูดตามผมครับมู่จง无神มู่จง就无他人คุณลองปิดตาดูสิครับคุณจะเข้าใจว่าจีนพูดเลยเมื่อคุณหลับตาคุณเห็นแต่อะไรเห็นความมืดไม่น่าถามเลยว่าเห็นความมืดเห็นแต่ตัวเองไงเมื่อคนหนึ่งตาบอดนะคุณจะเห็นแค่อะไรโลกตัวเองแล้วคุณจะเรียกร้องให้คนอื่นทำไมต้องทำดีต่อคุณเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนี่คือวงการที่มันตกอยู่ในความอะไรครับมึนคนอื่นต้องทำดีกับคนอื่นทำดีกับคุณเป็นจุดศูนย์กลางของอะไรของโลกนี้เมื่อคุณเรียกร้องนี้นะความสัมพันธ์คุณสูญเสียไปเพราะว่าคุณเป็นตัวเองเป็นอะไรครับจุดศูนย์กลางทุกอย่างคุณต้องทำเพื่อต่อ2 กิเลสตัณหาตัวเองคุณจะบอดนะนี่ความคิดคุณยิวเลยครับคุณบอดสนิทเลยคุณเป็นตัวเองทุกคนถ้าไม่ทำเดียวคุณติดหนี้คุณทำผิดต่อคุณแต่คริสเตียนเราไม่ใช่พูดตามผมครับคริสเตียนเราถ้าเป็นคนอื่นทำดีเป็นพระคุณเราทำดีต่อเขาเป็นหน้าที่ถ้าคนไม่ทำดีต่อเราสมควรแล้วเพราะเราเป็นคนบาปคุณจะไม่ได้รับการลงดีอย่างนี้เลยครับคุณไม่ต้องเรียกร้องให้คนอื่นทำดีต่อคุณเพราะว่าคุณเป็นคนละคนบาปผมกล้าบอกคริสเตียนที่ทุกคนนะถ้าเป็นคริสเตียนจริงนะทุกคนเคยถามอย่างนี้ข้าเป็นพระเจ้าข้าเป็นคนบาปข้าเป็นคนเลวข้าเป็นคนบาปถ้าเป็นจริงๆแล้วทุกคนเคยถามนี้ใช่ไหมพอคุณถามนี้เสร็จถ้าผมด่าคุณล่ะคุณเป็นคนเลวโกรธไหมโกรธเอาโกรธทำไมเมื่อกี้คุณพูดเองอ่ะคุณฟังเลยครับสารศาสตร์บอกคุณเวลาคนอื่นทำไม่ดีกับคุณสมควรแล้วเพราะเราเป็นคนอะไรคนบาปแต่ถ้าคนอื่นทำดีกับคุณเป็นอะไรเพราะคุณเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาโชว์แล้วเยี่ยงเลยจะชุมเลี้ยงพิษไทยผมนี่เพราะคุณนะเขาจะความหมายไหมแม่ตายที่นอนเนี่ยพระคุณเขาจะหรือเปล่าครับนี่พระคุณไม่สมควรได้รับแต่ทำไมได้รับเขาจะหรือเปล่าครับแต่เราทำดีต่อคนอื่นอย่าไปถือว่าเราเพื่อคุณต่อเขานะเป็นอะไรของเราหน้าที่เพื่อคนอื่นต่อเขาพี่น้องปรากฏการณ์ที่2ที่มันจบเป็นความบาปก็คือความสัมพันธ์ทำไมครับสูญเสียไปการเกลียดการรักศัตรูเต็มไปหมดเลยขอพี่น้องเปิด1 ยอห์นบทที่5บทที่3ข้อ15 1 ยอห์นบทที่3ข้อ15ช่วยอ่านหน่อยครับที่จริงแล้วต้องศึกษามันมีมากขึ้นนะครับ1 ยอห์นบทที่3ข้อ15ครับช่วยอ่านหน่อยครับอ่านเลยครับ1 ยอห์นบทที่3ข้อ15ครับความมืดควบคู่การเกลียดการฆ่าแต่ความสว่างไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เป็นความมืดอย่างที่2ก็คือการศัตรูการเกลียดการสัมพันธ์สูญเสียไปอย่างที่3ครับอะไรครับไม่รู้ที่ทางอะไรไปขอพี่น้องเปิดสุภาษิตบทที่16ข้อ25ครับสุภาษิตบทที่16ข้อ25ช่วยอ่านหน่อยครับ1 2 3มีทางซึ่งคนเราไม่ว่าถูกแต่ที่สุดลงที่ทางของความพี่น้องครับปรากฏการณ์ที่3ของมนุษย์ที่ตกในความมืดคืออะไรพระเยซูพูดชัดพูดว่าอะไรครับคนตาบอดจะจูงคนตาบอดได้เหรอ2 คนจะไม่ตกอะไรครับตกอะไรครับตกบ่อความหมายมันสิ้นหมายถึงคนตาบอดจูงคนตาบอดใช่ไหมครับไม่ใช่ความหมายมันสิ้นหมายถึงอะไร
เวลาคุณจะเดินตามใครอ่ะคุณสังเกตดีๆคนนั้นเป็นคนตาบอดหรือเป็นคนตาดีคนที่อยู่ในความมืดหรืออยู่ในความอะไรครับสว่างคุณเดินตามคนที่อยู่ในความมืดมันก็ทำไมมันก็ตกบ่อสิครับมันไม่มีทางไปอ่ะเพราะคุณไปเดินตามมนุษย์ที่อยู่ในความอะไรด้วยกันความมืดพี่น้องดูนะครับผมพูดแบบยายให้ฟังคนยิวบอกว่าคนในโลกนี้นะมีอยู่2 ประเภทมี2 ประเภทคือคนโง่กับคนอะไรครับคนอะไรครับฉลาดคนโง่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงคนยิวไม่ต้องพูดมากผมเคยพูดหลายทีแล้วคนโง่เนี่ยไม่หาอะไรในชีวิตคนโง่ไม่หาอะไรในชีวิตครับเป้าหมายทำไมเป้าหมายสำคัญต่อคนฉลาดเพราะเป้าหมายเป็นตัวกำหนดนะเส้นทางที่จะเดินเขาจะความหมายไหมครับแต่คนโง่ไม่ใช่คุณถามคนโง่เนี่ยจะไปไหนเดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายหาเงินเพื่ออะไรก็หาเงินน่ะโง่เขาแต่คนฉลาดไม่ใช่คนฉลาดหาอะไรหาเป้าหมายสุภาษิตบทที่16:25พูดถึงอะไรครับคนฉลาดคนฉลาดหาอะไรครับเป้าหมายแต่คนฉลาดคนนี้จะกลายเป็นโง่ทันทีถ้าเขาเดินตามคนที่ทำไมคนที่ทำไมครับคนที่มืดเหมือนกันพูดง่ายๆเดินตามมนุษย์ที่ตกในความมืดเหมือนกันไงเข้าใจหรือเปล่าครับพูดตามผมครับนักปรัชญากีกล่าวว่านักปรัชญากีมนุษย์ถูกสร้างให้มีไอดอลคุณเข้าใจคำว่าไอดอลไหมครับคุณเข้าใจคำว่าไอดอลไหมครับไอดอลว่าอะไรไอดอลแบบอย่างเหรอโอ้มันเป็นแปลบ้านนอกจังครับแบบอย่างไอดอลคืออะไรฮีโร่มนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้มีไอดอลชัดเจนมากคุณแต่งกายคุณก็เรียนแบบคนคุณทำทรงผมคุณก็เรียนแบบใครเรียนแบบคนคุณเห็นไหมเคป๊อปดังคริสเตียนหลายคนวัยรุ่นหลายคนเป็นแต่งทรงผมใครแบบอะไรครับแบบอะไรเกาหลีนะผมย้ำเถอะหน้าเป็นเกาหลีคุณมีไอดอลคุณชอบเรียนแบบเขาจะความหมายไหมครับไม่เพียงแต่คุณเรียนแบบเขาชีวิตของคุณให้เขาทำไมด้วยพาไปด้วยนะถ้าเป็นค่านิยมเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เสียแค่เสียเงินเสียเวลาแต่ถ้าเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยอันตรายครับคุณจะเดินตามไปถ้าคุณเดินตามพระพุทธเจ้าคุณต้องทำไมละทิ้งทุกอย่างรักโลภโกรธหลงรู้รสกลิ่นเสียงคุณจะเป็นอะไรตัวนะเพราะคุณเดินตามทางพระองค์ท่านเข้าใจความหมายไหมถ้าคุณเดินตามศาสนามุฮัมมัดก็ต้องมีภรรยา4 คนถ้าเป็นผู้หญิงคุณต้องยอมให้สามีคุณมีภรรยากี่คน4 คนคุณเดินตามใครบางคนนะถามเด็กวัยรุ่นว่าช่วงขอโทษนะผมไม่ได้เอาเกลียดชังเขาหรือเอาเขามาประจานนะถามเด็กน้อยตัวเล็กถามว่าอยากเป็นเหมือนใครเป็นไอดอลพี่นิชคุณสุดท้ายพี่นิชคุณกินเบียร์ขับรถอยากเป็นเหมือนพี่ไหมคุณก็จะความหมายไหมครับอันนี้อันตรายบางคนอยากเป็นเหมือนนั่นเองแต่สุดท้ายกลายเป็นแค่นรกคุณมีไอดอลระวังดีมนุษย์เวลานี้ไม่รู้กำลังจะไปไหนปรากฏการณ์ที่เราดื่มความมืดก็คือเขาไม่รู้ตัวเองทำไมครับกำลังจะไปไหนผมถามพี่น้องที่เขาเรียนความมืดไม่รู้ตัวไปไหนครับเวลานี้คุณลองถามชื่อคุณเองสิคุณอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรหานี่แหละครับขอโทษนะคุณมีทอง500 ล้านทอง500 ล้านวางอยู่หน้าคุณกินมันได้ไหมครับกินได้ไหมครับคุณได้อย่างเดียวคืออะไรมีแค่เอาทองมากินคุณอยู่เพื่ออะไรคุณไม่รู้เลยคุณอยู่เพื่ออะไรเลยเพศที่คุณพูดเนี่ยชีวิตมนุษย์ไปอยู่ที่มีของสมบัติฟุ่มเฟือยคุณไม่รู้คุณอยู่เพื่อใครมนุษย์อยู่ในความอะไรครับมืดไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหนผมนะหาภาพยังหาไม่เจออยู่ที่สเปนถ้าหาเจอเมื่อไหร่ผมต้องมาฉายอย่าลงเฟซบุ๊กให้หาเจอเมื่อไหร่อย่าลืมนะอาจารย์จะลงเฟซบุ๊กให้เลยเป็นปฏิมากรรมอยู่ที่สเปนเป็นปฏิมากรรมอย่างนี้ครับขึ้นอย่างนี้บันไดขึ้นอย่างนี้ขึ้นไปสูงตอนที่คนขึ้นไปนะเขาจะไม่รู้ว่าขึ้นไปทำไมแต่พอไปถึงจุดนะเขาจะเขียนไว้ตรงข้างบนสุดเขียนอย่างนี้เท่านี้แหละคุณเข้าใจความหมายไหมพอขึ้นไปปุ๊บมันว่างเลยแล้วเขียนตรงป้ายสุดท้ายว่าไงครับมันทั้งขึ้นไปบนเขียนว่าอะไรครับก็เท่านี้แหละถึงแล้วได้ไงถึงแล้วได้ไงคุณอยากได้ด็อกเตอร์แล้วเป็นไงในมีเงิน100 ล้านได้แล้วเป็นไงได้แล้วมีอะไรเท่านี้เข้าใจไหมเท่านี้แหละวินาเราส่วนมากคนฆ่าตัวตายคนมีภาระก็เท่านี้แหละ
คุณไม่รู้จักชีวิตของคุณว่าคุณไปเพื่ออะไรมนุษย์ตกอยู่ในความอะไรครับความมืดปรากฏการณ์สุดท้ายครับคนที่อยู่ในความมืดคืออะไรครับความอะไรครับความตายเพจซึ่งพูดในยอห์นบทที่8 ข้อ 12ช่วยอ่านครับยอห์นบทที่8 ข้อ 12ก็ทำยอห์นบทที่8 ข้อ 12ยอห์นบทที่8 ข้อ 12เจอไหมครับเพจซึ่งตัดว่าอะไรครับพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่ได้ในความสว่างแห่งชีวิตคุณลองกลับกันประโยคนี้ของพระเยซูนะครับผู้ที่เดินตามเราจะไม่มีความแต่ยืนอยู่ในความสว่างของอะไรชีวิตเดินตามพระองค์ไม่อยู่ในความมืดแต่อยู่มีความสว่างของอะไรครับชีวิตดังนั้นผู้ไม่เดินตามพระองค์ก็มีความมืดแห่งความแล้วเดินตามพระเยซูไม่อยู่ในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตถ้าเดินสวนล่ะไม่อยู่ในความมืดมีความสว่างเดินอยู่ในมืดไม่มีความสว่างก็มีความตายเคยจะความหมายไหมอยู่ในความมืดแห่งความอะไรครับความตายดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ในความมืดก็คือความอะไรครับความตายซึ่งผมไม่ต้องพูดว่าการตายมี2 อย่างคือตายฝ่ายร่างกายและตายฝ่ายอะไรครับจิตวิญญาณมนุษย์ตายทั้ง2 อย่างคือร่างกายและจิตวิญญาณผมเคยพูดไปแล้วการตายฝ่ายร่างกายก็คืออะไรเนื้อหนังคุณเริ่มทำไมเนี่ยคุณเริ่มทำไมครับเริ่มเหี่ยวคุณเหี่ยวคุณไม่เต่งตึงตลอดคุณจะต้องตรงเต่งตอกแต่คุณต้องเหี่ยวเห็นไหมผมเคยพูดไปแล้วปรากฏการณ์ของคนยิวบอกเลยคนไหนมีปรากฏการณ์2 อย่างนี้นะแสดงว่าใกล้ตายแล้ว1อะไรผมขาวอะไรใกล้แล้วครับอีกอย่างหนึ่งผมเคยชี้ดูแล้วนี่ครับกัดครับมีกัดขึ้นเมื่อไหร่นะคุณใกล้แล้วไอ้เป็นรุ่นมันขี้บางวัน7 ปีที่แล้วผมไม่มีครับเดี๋ยวนี้เต็มแขนเลยครับเต็มแขนเลยครับวัยรุ่นถามผมว่าอาจารย์นี่อะไรผมว่ากลับใครมีอย่างนี้นะแสดงว่าใกล้อะไรแล้วครับใกล้ไหมครับใกล้แล้วอันนี้ใกล้เต็มที่แล้วครับแต่ผมขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาม่าบางคนขึ้นเยอะกว่าผมนั่นเองใช่ไม่อาม่าอยู่นานๆอยู่ก่อนผมแต่ถ้าอาม่าไปก่อนก็รอผมไปก่อนรออาม่ายังไงก็ต้องไปช้าไปเร็วก็ต้องไปเหมือนกันมันมีการตายอย่างแรกคือตายฝ่ายอะไรครับร่างกายอย่างที่2คือตายฝ่ายอะไรครับสั่งก็เลิกพี่น้องสั่งซื้อไปปิวชุดนี้นะยังไม่สั่งนะชุดนี้ครับ21 กรัมต้องสั่งนะครับ21 กรัมพูดถึงอะไรมนุษย์ตายฝ่ายวิญญาณการตายก็คือการแยกจากการตายก็คือการแยกจากถ้าตายฝ่ายร่างกายก็คือวิญญาณแยกออกจากอะไรครับวิญญาณแยกออกจากร่างกายตายฝ่ายวิญญาณคืออะไรหนังเรื่องนี้พูดชัดเลยตายฝ่ายวิญญาณก็คือบางอย่างที่เป็นความงดงามของพระเจ้าได้ตายไปจากชีวิตของใครมนุษย์อะไรที่หายจากชีวิตมนุษย์ครับความบริสุทธิ์ความสัตย์ซื่อความเมตตาความยุติธรรมความรักมันหายไปอย่างไรครับจิตวิญญาณมนุษย์ตายฝ่ายใดฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับปรากฏการณ์เสียงที่ผมพูดต่อไปนี้ที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นว่าเรากำลังตกอยู่ในความบาป1ชินชาสู่ในความบาป2เป็นความสัมพันธ์สูญเสียไป3ไม่รู้ทิศทาง4ความตายมนุษย์เราตกในความอะไรครับความมืดแต่เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องขณะที่มนุษย์ตกในความมืดพระเจ้าส่งใครมาพระเยซูมาและเมื่อคัมภีร์พระเยซูเปาโลพูดชัดเจนครับคุณไหวครับขอพี่น้องช่วยอ่านด้วยกันครับ1 2 3เพราะฉะนั้นอย่ามีส่วนร่วมกับเขาทั้งหลายเพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างพ้นของความสว่างเพราะว่ากฎของความสว่างคือทุกอย่างที่เป็นความดีความชอบธรรมและความจริงจงรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่ามีส่วนในกิจการของความมืดที่ไร้ผลแต่จงเปิดเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีเพราะว่าแม้แต่จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นที่พวกเขาทำอย่างลับๆก็ยังเป็นเรื่องน่าละอายแต่ทุกๆสิ่งที่ได้รับการเปิดเผยโดยความสว่างก็ปรากฏให้เห็นเพราะว่าทุกสิ่งที่ปรากฏเห็นนั้นก็เป็นความอะไรครับขอโทษนะครับพี่น้องผมต้องอธิบายพี่น้องฟังพระบีตอนนี้ก่อนภาษาจีนเนี่ยแปลดีมากภาษาจีนแปลนี้ครับพูดตามผมครับเจี้ยนผู้เต๋อเหริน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 ตอนนี้พูดเต็มประโยคนะครับเหริน如果这一锅如果这一锅的下面
他的行为没有见不得人的事ภาษาจีนแปลว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าคนหนึ่งอยู่ในความสว่างการกระทำของเขาไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่กล้าเปิดเผยแก่คนถ้าคนหนึ่งอยู่ในความสว่างการกระทำของเขาทุกอย่างเขาสามารถเปิดเผยแก่อะไรครับแก่ทุกคนได้แต่คนอยู่ในความมืดเรื่องบางอย่างเขาไม่กล้าทำไมเปิดเผยเมื่อมีบางอย่างที่ไม่กล้าเปิดเผยแก่คนเรากำลังตกอยู่ในความอะไรปรากฏการณ์ของลูกแห่งความสว่างก็คือไม่มีอะไรที่ไม่กล้าเปิดเผยแม้กระทั่งการมีเซ็กถ้าผมแต่งงานถูกต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ผมสามารถพาภรรยาเข้าโรงแรมต่อหน้าฝูงชนเป็นพันๆคนได้เลยไม่อายด้วยจริงไหมครับจริงไหมครับแต่ถ้าไม่ถูกต้องอ่ะหลบมืดมันมืดอ่ะต้องหลบสว่างไม่ต้องเข้าใจหรือเปล่าครับขอพี่น้องเปิดสุภาษิตบทที่28ข้อ 1ครับสุภาษิตบทที่28ข้อ 1ข้อนี้นะได้เป็นข้อต้องจำประจำปีนี้เลยให้มันสมกับหัวข้อพระคำสร้างชีวิตหน่อยนะพี่จ๋านะรู้สึกบทคุณไม่ค่อยพระคำสร้างชีวิตเท่าไหร่เขียนติดสวยงามสุภาษิตบทที่28ข้อ 1ครับช่วยอ่านหน่อยครับ1 2 3คนที่ร้ายก็อยู่เมื่ออยู่ในใจไร้ตาแต่คนชอบทำก็กล้าหาญอย่างสิงห์คนชั่วร้ายก็หนีเมื่อไม่มีใครได้ตามแต่คนชอบทำกล้าหาญอย่างไรครับความหมายคืออะไรถ้าคนอยู่ในความมืดมีความผาซ่อนอยู่ถึงแม้ไม่มีใครจับได้ก็ทำไมก็กลัวเอาจริงๆสมมตินะแม็กนี่เรื่องสมมตินะแม็กไม่ใช่เรื่องจริงสมมติแม็กไปทำผิดแล้วผมเนี่ยคุยกับจักรตรงนี้อยู่นะคุยแล้วมองแม็กนิดนึงถ้าแม็กเนี่ยมีความบักซ่อนอยู่แม็กจะรู้สึกไงมันต้องคุยกันร่วมกันแน่ๆเลยรู้เรื่องกูนี่ไงวะเห็นไหมบางทีเขาไม่ได้คุยเรื่องมันหรอกมันทำไมกลัวเห็นไหมคนชั่วร้ายหนีไม่มีใครทำไมครับได้ตามแต่เขาอยู่ในความสว่างกลัวไหมครับเอาเลยคุยเลยครับผมไม่มีอะไรคุยเลยเข้าใจเปล่าครับไม่กลัวไม่อยู่ในความอะไรครับสว่างพี่น้องครับพระมีผู้ชักบัดนี้เป็นสิ่งที่เราจากความมืดมาเป็นความอะไรความสว่างง่ายนิดเดียวถ้าความมืดคือความสกปรกความบาปความชินชากับบาปความสว่างคืออะไรความบริสุทธิ์และการเปิดเผยเนี่ยง่ายๆเข้าใจความหมายไหมครับวันหลังก็มาเทศนาเรื่องประชากับกุญแจเรื่องความบริสุทธิ์ไอ้ความสว่างถ้าความมืดคือความสกปรกความบาปความชินชากับบาปการความสว่างก็คือความอะไรครับบริสุทธิ์การเป็นเจตพระเจ้านะถ้าความมืดคือการอะไรครับถ้าความมืดคือการฆ่ากันเกลียดกันศัตรูกันความสว่างก็คือการอะไรการรักและการคืนดีพี่น้องนิดหนึ่งโฆษณาหนึ่งพูดเลยขอฉายตรงนี้หน่อยนี่อะไรครับแกะกับอะไรครับผมเคยใช้ดูยังแกะมาป่ะเคยใช้ยังเคยใช้ยังเคยมั้งมันจะยังไม่เคยรู้อันนี้ของดีอุตสาหะแทบตายหาจนเกือบ40 วันกว่าจะได้คุณดูไม่ถึง4 นาทีมีนักวิทยาศาสตร์ที่เซียนกลุ่มหนึ่งเขาทำการศึกษาว่าทำไมอีศปเวลาเล่าเนี่ยแกะกับหมาป่าต้องเป็นคู่หูกันถ้าบางทีก็พูดถึงแกะกับอะไรครับหมาป่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ก็เลยทำไมลองทดลองดูสิของคริสเตียนเกาหลีทดลองดูสิว่าหมาป่ากับแกะเนี่ยมันทำไมไม่ถูกกันจริงหรือเปล่าเอาละครับตอนนี้ทำยังไงครับเขาทดสอบยังไงครับเขาทดสอบง่ายมากครับดูครับดูนะพี่เปิดเสียงยังเปิดเสียงหน่อยเร็วเสียงดูนะเขาทำงี้ครับนี่เขาทำงี้ครับขอดูขอดูหน่อยครับขอดูเขาไปเอาไส้ของสุนัขหมาป่ารู้จักไส้ไหมครับไส้มันคืออะไรไม่ใช่ลำไส้วิไส้อะอุจจิผมอุตส่าห์ใช้คำสุภาพแล้วคุณจะมาขี้ไส้วันก่อนผมไปที่เยาวราชไปเจออาม่าคนนึงขายซาลาเปาผมถามเลยอาม่าซาลาเปาหรือปูไส้โบอาม่าหัวเราะหมากระเด็นเลยเรื่องกินไส้เลยเหรอกินเองก็กินไส้แล้วซาลาเปาหรือมีไส้โบมีซาลาเปา
แกคิดไส้นั่นเลยผมไส้รุ่นคนละเรื่องเลยเขาเอาอุจจิของหมาป่าไปวางไว้ในคอกอุจจิของหมาป่าอยู่ที่นี่อันนี้เป็นอุจจิของสิงโตอันนี้อุจจิของหมีอันนี้อุจจิของเสืออันนี้อุจจิของเสือดาวแต่นี่อุจจิเดียวของหมาอะไรครับหมาป่าเอาอุจจิไปวางใกล้ๆกับอาหารที่แกะชอบผักเนี้ยมันไปวางไว้แล้วพอเสร็จปั๊บเขาก็ปล่อยแกะทำไมครับปล่อยเข้าไปว่าแกะจะกินอะไรคุณรู้ไหมครับแกะเข้าหมดทุกอันเลยเมียในที่มันไม่เข้าคืออะไรหมาป่าพูดแล้วถ้าไม่เห็นภาพไม่เชื่อต้องฉายเปิดเสียงเลยครับ우리 내가 다른 양구는 어떨까요? 그래서 양이 많은 곳으로 가봤습니다. 실험 방법은 이렇습니다. 동물원에서 채집한 변두와 양이 มี 조합이 สิงโตมีหมาป่ามีหมีมีเสือมีเสือดาว 양떼들은 어느 쪽으로 가는가? ยกไปแกะมาแล้วครับ 무엇보다 궁금한 늑대변 구역. 도대체 이게 무슨 일인가요? 아무도 가지 않습니다. 반면 표범변 구역. 변이 있든 말든 신경 안 쓰고 먹습니다. 사자변도 마찬가지로 아무렇지 않게 잘 먹고 있는데 หมาป่าไม่เข้าครับ 차라리 오히려 풀을 뜯어먹을지언정 늑대변 근처에는 가지도 않습니다. 다른 구역보다니 늑대변 쪽은 텅텅 비어있는 것을 볼 수 있습니다. 심지어 표범변 구역에서는 냄새를 맡고 좋아하기까지 합니다. 용민씨 날 봤어요. ดูนะเนี่ยหมาป่าจริงครับมันไม่กิน 늑대변은 그대로 지나가 호랑이 비역. 아니 호랑이 비역과 곰비역에서는 먹이를 먹기 위해 쟁탈전을 벌이기까지 하는데 무시하죠. 신기한데요. 늑대변 เห็นไหมคุณเห็นใช่ไหมพอเขาทำเสร็จเขาบอกเลยสรุปแล้วนิทานอีสปกับพระพีเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรครับจริงหมาป่าลูกแกะทำไมครับไม่ถูกกันอันนี้ไม่น่าเชื่อขนาดขี้ไม่รู้เลยว่าขี้หมาป่ามันสงสัยถูกสร้างมาเป็นศัตรูกันนะกินกันแต่คุณรู้ไหมบนสวรรค์อะไรเกิดขึ้นอิสยาห์บทที่11ข้อ6ความสว่างคือการคืนดีบนสวรรค์ลูกแกะกับหมาป่าจะหากินอยู่ด้วยกันไม่เกลียดกันแล้วมันจะความหมายไหมครับถ้าความมืดก็คือการเกลียดศัตรูกันข้อสองก็คือการอะไรครับการคืนดีกันให้เส้นความมืดกับการดีถ้าความมืดคืออะไรครับการหลงทิศทางของตัวเองไปไหนข้อสองก็คือการอะไรครับการมีเป้าหมายและการนำอะไรนำทางผมเป็นเทศนาอะไรพี่น้องเราสมัยเป็นความอะไรความสว่างถ้าเราเป็นความสว่างคนสังเลิกจะทำไมครับจะมาหาเราเพราะเราเป็นความอะไรความสว่างเป็นทางออกของเขาสุดท้ายก็ถ้าความมืดคือความตายความสว่างคืออะไรครับชีวิตพี่น้องพระเยซูเรียกออกมาให้เราเป็นความสว่างเราจะต้องทำไมมีชีวิตบริสุทธิ์ชีวิตบริสุทธิ์ทั้งที่รับหน้าที่อะไรครับที่แจ้งไม่มีเรื่องไหนที่เปิดเผยเขาไม่ได้พี่น้องเคยล้างจานไหมเคยล้างจานไหมครับจานเนี่ยใส่หมู3 ชั้นมาหมูพะโล้มาเวลาคุณล้างข้างนอกคุณล้างตรงนั้นในชามหรือข้างใต้มันด้วยฮะเวลาล้างจานอ่ะคุณกินข้าวตรงไหนสกปรกตั้งข้างใต้หรือข้างบนแล้วเวลาคุณล้างข้างใต้หรือข้างบนทำไมล้างบนฮะมันติดกันที่ไหนนี่ปรัชญาของการล้างจานถ้าจะชำระล้างต้องทั้งนอกและอะไรครับที่รับที่แจ้งต้องสะอาดเนี่ยถ้าเป็นสว่างข้างนอกข้างในทำไมครับเหมือนกันข้างนอกก็เป็นอย่างนี้ข้างในก็เป็นอย่างนี้ก็จะความหมายไม่มีอะไรที่ปรับอายเลยสามารถเปิดเผยได้หมดเขาจะความหมายแม้นี่คือความสว่างถ้าความมืดคืออะไรครับความมืดก็คือการเป็นศัตรูกันการเกลียด
ความสว่างก็คือการคืนดีกันถ้าความมืดคืออะไรการไม่รู้ทิศทางความสว่างก็คือการนำทางที่เป้าหมายที่ชีวิตถ้าคุณเป็นคนสว่างต้องเป็นอย่างนั้นสุดท้ายครับถ้าความมืดเป็นความตายความสว่างก็คืออะไรชีวิตถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเนี่ยมีชีวิตหรือเปล่าง่ายนิดเดียวเราเป็นคนสว่างที่เปล่าง่ายนิดเดียวอันนี้อะไรครับอันเนี้ยเปาโลพูดเรื่องนี้ครับเปาโลพูดว่าอะไรคนอยู่ในความสว่างเป็นกลิ่นของชีวิตคนอยู่ในความมืดเป็นกลิ่นอายของความอะไรความตายนะกลิ่นชีวิตคือกลิ่นอะไรครับดอกไม้กลิ่นธรรมชาติคือกลิ่นอะไรครับความตายตอนนี้คุณอยากรู้นะมีปรัชญาอยู่บอกนะคุณอยากรู้ว่าคุณเนี่ยมีความสว่างแห่งชีวิตหรือเปล่าเหมือนพี่เอสพิทเปล่าง่ายนิดเดียวดูไอ้ตัวที่ตอมคุณเนี่ยตัวอะไรถ้าเป็นน้องบีนะน้องบีน้องบัตเตอร์ไฟแสดงว่าเราเป็นกลิ่นหอมแห่งละชีวิตถ้าเป็นน้องอะไรครับน้องหวันน้องบีอันนี้กลิ่นแห่งความอะไรครับความตายดังนั้นผมไปค่ายไหนนะคนชื่อบีกับคนชื่อบีเสื้อรีบมาหาผมคนชื่อสวีวันออกไปไกลเลยครับแต่มาใกล้ผมนะทั้งบีทั้งวันเลยไม่เอาแต่ความหมายคืออะไรครับอยากรู้เรามีกลิ่นของความตายของชีวิตหรือเปล่าก็ดูตัวที่ทำไมตอมเราเดี๋ยวที่ตัวเรามาตอมถ้าเป็นอะไรครับอธิษฐานนมัสการสนใจช่วยเหลือคนสัตย์ซื่อความรักความยุติธรรมแสดงว่าคุณเป็นอะไรความสว่างมีชีวิตแต่ถ้าทำไมหวยเหล้าไพ่บุหรี่หนังโป๊คุณก็รู้แล้วตอนนี้ฟังนะคนยิวพูดอีกคนที่มีความสว่างในชีวิตผมถามพี่น้องหน่อยผีเสื้อกับพึ่งเวลากอดดอกไม้เอาอะไรไปทำไมตอบไม่ถูกพี่จังผีเสื้อกับพึ่งเวลากอดดอกไม้เอาอะไรไปครับน้ำหวานไม่ใช่เอาชีวิตไอ้น้ำหวานแถมให้มันแต่เป้าหมายก็คือทำไมมันจะแค่พันชีวิตออกไปก็จะความหมายไหมครับอะไรของท่านเนี่ยตอบอะไรก็ไม่รู้มันเอาออกไปครับเอาชีวิตแต่ยังมีวันเวลาตอบถามยาวออกไปชะโลกความตายตอนนี้คุณอยากรู้ว่าคุณมีความสว่างชีวิตด้านนี้หรือเปล่าไม่นิดเดียววันนั้นที่คุณไปแต่งชีวิตคุณเนี่ยเขาได้อะไรออกจากชีวิตคุณวันนี้คุณมาเกาะคุณเนี่ยเขาได้ออกไปได้ออกไปถ้าได้ชีวิตเนี่ยคุณเป็นความสว่างชีวิตเขาจะความหมายไหมถ้าก่อนได้ไหมแค่เนื้อลายชะโลกอย่างนี้น่ากลัวนะนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับเอาไว้วันหลังค่อยมาพูดถึงคีย์เวิร์ดของคำว่าความสว่างแต่นี่คือความมืดขอพระเจ้าเมตตาให้เราชำระเรานะเราถูกไถ่แล้วให้เป็นความอะไรครับความสว่างนะทำหน้าที่ของความสว่างต้องใจที่ฐานครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่กำลังมีโอกาสนมัสการโอกาสฟังพระเจ้าศึกษาพระคำพูดด้วยกันพระเจ้าข้าเป็นความจริงแน่แท้พระเจ้าข้าที่ลึกเราตกในความมืดแท้จริงแล้วเราทุกคนตกพินาศไม่สมควรได้รับผลแต่โดยพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประสิทธิ์มาทำให้ทั้งหลายกลับมามีชีวิตอีกครั้งและองค์ประทานให้ทั้งหลายเป็นความสว่างแก่โลกนี้พระเจ้าให้ลบโทษเขาวิบัติด้วยท่านที่ผ่านมาทั้งหลายไม่ได้รักษาความสว่างที่ทรงประทานให้แต่เอาความบาปความมืดมาปิดไว้ขอพระเจ้าเมตตาให้เช้าวันนี้ที่ข้าพเจ้าจะเอาความปิดบาปจากชีวิตพร้อมจะทำหน้าที่เป็นเรือนความสว่างที่พระทรงตั้งไว้พระเจ้าข้าเมตตาด้วยข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าและทุกคนที่กำลังต่อสู้ความผิดบาปถ้ามีความผิดบาปในใดที่กำลังต่อสู้ขอประทานสิทธิ์ยากำลังให้แก่ทุกคนในการเอาชนะเพราะข้าพเจ้าไม่เห็นความสว่างพระเจ้าข้าถ้ามีพี่น้องท่านใดยังโกรธเคืองเกลียดชังกันอยู่ขอพระเจ้าโปรดเป็นทานให้เกิดการคืนดีวันนี้คือเครื่องหมายของแห่งความสว่างขอพระเจ้าทานกำลังให้ทั้งหลายที่สามารถคืนดีได้ถ้ามีพี่น้องท่านใดที่กำลังไม่รู้ตัวเองในโลกนี้เพื่ออะไรขอพระเจ้าฟื้นใจเขาด้วยพระเจ้าให้เขารู้ว่าเขาอยู่ในโลกนี้เขาเป็นลูกของความสว่างเดินตามพระเจ้าในความสว่างเขาต้องใช้ชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์รับใช้พระองค์และเดินไปถึงเป้าหมายเป็นสวรรค์ที่พระองค์ทรงประทานไว้กำหนดไว้และขอพระเจ้าเมตตาให้พวกเราทุกคนมีความสว่างในชีวิตไม่ว่าใครสัมผัสที่เข้าไหนนั้นจะรับประพรออกไปจากที่เข้าในผู้ทุกข์ขออย่าเป็นคนเดียวเลยที่ห้องประชุมนี้ฟังว่าคำพระองค์ในเช้านี้แล้วออกด้วยความว่ากล่าวแต่เขาจะกลับใจใหม่และตั้งตัวใหม่ขององค์พระเจ้า